น่อยไหมดำแอมหลอดซิงเกิลเอ็นลูกค้าส่งมาจากจันทบุรีตัวนี้ปรากฏว่าเอาพุททรานส์ฟอร์เมอร์เสียนะครับก็ทำการพันใหม่เสร็จแล้วก็ทดสอบเครื่องใช้ได้ตามปกติแล้วครับTuesday